นี่เอาฝากให้ลูกให้หลานเบิ่งให้หลานชาย ทั้งทุกคนนั่นล่ะ จักร้านละร้านมืดหรือร้านมืดหรือร้านโอมหรือร้านม่วนบัดนี้ น้ำกัน น้ำกันหั่นล่ะ น้ำกันกินน้ำกันเอาปลาเต็นพร้อม นี่ยังเด้ อ่า ย่าก็ไปหาบ่ได้ ชื่อ มันหักมะพร้าวน้องเฮาไว้ อ่า บ่ได้ อื กิน ม นี่ เออ แซ่บ ขอบคุณหลายๆนะเอาไว้สำผักลาบผักแก้วผักป่นไปน่ะ เออ ไปเฮากะ ไปให้นี่เดินทางมามัดมิ้วเอานี่มามัดได้ลูกเอ้ยมัดเอาเข้าทางใน จะอยากใส่จะเอาไปใส่ลูก มีเป็นเผลอหยามีเป็นเผลอค่อยอันนั้นก็ค่อย ใส่บาตรใส่พวก อืม บ่ได้ว่าเลยไม่ได้จะได้ไว้เลย มีเป็นเผลอดอก แจกมือนังแกร้องลูก โอ้ มันน้ำหมากกับผู้ตอน เพิ่นเอามาเอาผู้มาต้อนเจ้าบ่เห็นอย่าบอกค่อยฟ้าอันนั้นมาเฮอน่ะ เห็น เพิ่นว่าค่อยสิไปแวะปูพร้อมยาผ้าอยู่แล้วเจ้ายังมีหยังมาฝากค่อยแม่เพิ่นว่า เห็น ข้อยก็เลยเอามาฝากเอาเฮ็ดมันเอามาเฮอ ที่เปล่าในการผู้ได้จะใส่ก็เอาไปใส่ลูก โอ้ใจดีเด้ปูบ่ได้เอาฮะค่อยก็อยู่มุกดาหารแม่นแม่น เมียลุงพล บ่แม่นพี่น้องลุงพล วันประเสริฐเสร็จเหรอ มีแม่นโอ้อย่าพึ่งเขาเปิดแล้วบ่เปิดแล้ว เปิดอัพนี่ป้ายนี่ ถอดแล้วเนาะร้านเขารู้ ให้ได้เปิดแล้วไปสั่งเลยมิวถอดแล้วอย่าทำไมมันกินตมเฮาถอดลูกไปมิวไปสั่งลูกอะไรนะกะเพราหมู บ้านค่ะยังยายจะตื่นเต้น ก็ร้านลูกคอยได้ทอดเกลือร้านลูกคอยได้ทอดเกลือเข้ามา มากินร้านนี้รอบที่3แล้วมั้ง อ๋อเหรอญาติครั้งแรกญาติก็เลยตื่นเต้นถอดรองเท้า ไอ้หมิวมันพาถอด กะเพราหมูกรอบค่ะ 2 กล่อง 2 กล่องค่ะกลับบ้านเมนูโบราณน้ำมนต์น้ำร้อนไข่ดาวไหมคะค่ะ ค่ะดูหลาน ก็2 กล่องนะคะ มิวไม่กินบ่ มีน้ำมาสั่งกับข้าวอยากซื้อขนมอยากซื้อขนม มีเล่าเรื่องมันฟังเลย ว่า เดี๋ยวเราก็รอข้าวน้ำมนต์นะคะเมื่อกี้เราไปถามช่างมาไปถามเสา ถามเสาให้ป้า ถามเสาว่า ว่ายังไง วันอย่างเร็วก็คือวันอังคารขยันช้าก็คือรหัสคือรหัสเพราะว่าฝนมันตกช่างเขาอยู่ ช่างเขาอยู่ไปดำนา ที่นี่ วันพ่อฝนตกแล้ว ก็รอข้าวก่อน ค่ะตอนร้านนี้หรูมากญาติถอดรองเท้าเข้ามาพี่น้องไอ้ปุ๊ เพราะว่าร้านนี้นะเป็นร้านน้ำมนต์อยากมากินข้าว อ๋อ ไอ้ปอกเจออันบ่ได้อันรอดอ อ๋อ ก็เลยว่ากินข้าวตามสั่งนี่แหละคนนี้ อาหารตามสั่งก็เลยมาเอง ก็5-60นะมันก็ไม่ได้ ปกติ ปกติจะกินปอกเจออัน อ๋อ ซื้อมันไม่เป็นไรมอห้าเอาใหม่หรือว่า อ๋อแต่ว่าเมื่อวานนี้เขาก็ไปวิ่งแลกแว่น แต่ว่า ที่ รออยู่ ขำน้ำมนต์ตอนที่รำกับเรารำไปรำมารำได้1 เพลง แม่ ไปต่อสิต่ออะไรลูกก็โทรศัพท์อยู่กับแม่สิแม่เป็นคนจ่ายตังค์เขาจะต่อเรียนพิเศษ พิเศษตอนแรกนะ ตอนเรียนพิเศษ ตอนแรกราบอกว่า จะพัก ไปเรียนกับ
ครูอยู่โรงเรียนบอกว่าเรียนสนุกแต่ทีนี้คิดไปคิดมาก็น่าจะอยากเรียนอีก เรียนกับครู อี อี ก ก ให้แม่ต่อให้ อื เป็นบ้าม นเขาทีแล้วก็ข้าวก่อนนะคะโอ้ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะวันนี้น้องปุ๊นะคะ ก็มาธุระให้ป้านะคะ ส่วนย่ากับน้องหมิวก็รอด้านบนรถ ฝนก็ตกลินย่อยๆนะคะ ตกลินย่อยๆอยู่นะคะภารกิจนะคะ วันนี้ภารกิจด่วน โอ้ยพี่น้องภารกิจด่วน ที่ร้านนงท่ามกลางพายุเข้า ตอนนี้ก็คุยกับเจ้าของร้าน จะได้วันไหน มาแล้วมาแล้ว ได้ค เขา วาม บอกเขาบอกว่าฝนมันตก มันเหลืออยู่มันเหลืออยู่10 เสาที่มันยังเทไม่เสร็จ แล้วก็คนงานเขาหยุด คนงานเขาหยุดแล้วฝนมันตกมันเทเสาไม่ได้เหลือ10 เสา เขาบอกว่าประมาณถ้าอย่างเร็วก็อาคารพุธถ้าอย่างช้าก็พฤหัส อ๋อ ไป เราก็ไปภารกิจเราต่อ ภารกิจต่อนะคะท่านผู้ชม ภารกิจ ว่าน้องผู้จะพาไปไหนนะคะ ไปชมกันชุนอันนี้เนาะอันนี้แล้วล่องกล่องนี่เดี๋ยวสาขายนั่นเลยค่ะ ลงกอง3 โล 100ค่ะ ลอง3 โล 100อ่ะเอาวันนี้ค่ะโลก เอาเท่าไรคะ เอา100ค่ะอ่ะฝนตกเนาะโอ้บอกเอ็นฝนตกคุณยังมาตกหลักทางคุณหลัก โลเท่าไรหมักลองกองเจ้า 35 3 โล 100 เอาอยู่ว่าเอาโลนึงไปกินเนาะเอามาดิมัน มันบอกแซ่บบ่แม่นอันนั้นบ่ มันแซ่บคือมันวายดิมันบ่แซ่บตัวเล็กน้อยมันคือในบุญเหยาเนาะ นี่คือเฮาเซเว่นบ่ลูก กินสมๆหวานๆ นี่คือเฮาเซเว่นบ่ลูก อันนี้สื่อ ร้านคอยเข้าเซเว่น เวฟอันนั้นอันนี้อยู่หันแล้วมันจักเนาะ อะไรเลยอ่ะพ่อแล้วอ่ะ อยาก เสื้อ เอา เอ ไว้ อ ผู้ เสื้อเอาเสื้อให้เขาลูก ผู้ใหญ่ไปหาซีดเด็ดแล้วผู้น้อยไป โอ้ยมันบ่อยู่ให้เจ้าหยอกเอาปากอันนะ มันเที่ยงเลยอีเวฟไปเถาะเซเว่นเถาะจะหิวแล้วมันหวานสิได้ บ่อยู่ให้เจ้าหยอกบอกมันใหญ่แล้วปากอันนั้น จะควมเลยได้อยากกินตามนั่นตามนี่แล้วนะมีพ่อในจักหยัง อันนี้นะเงาะพุ่นเหรอคะนี่นะ เ
ก็โรงเรียนค่ะพอปลายฤดูเบิดละบัดนี้ หมดแล้วบ่ แม่น อันนี้เอาสองอัน เอาดูให้ อ๋อทำไปได้แล้ว เก็บเงินทอนก่อน ย่าไม่รู้เลยนะว่า มันเป็นแบบนี้คือร้านอาหาร ไปแล้วนะคะมีน้องหมิวโอ้ยฝนตกอันนี้คืออยู่หน้าโรงพยาบาลวานอนย่าก็นึกว่าจะมีแต่แค่ร้านข้างทางแบบนั้น อะไรลูก อันแหละมันก็ไม่รู้นี่แหละอะไรใหม่ๆก็ไม่รู้แหละเนาะ